เวลาเราพูดถึงเส้นทางสายไหมภาพแรกที่โผล่ขึ้นมาในหัวคืออะไรครับอูฐเดินกลางทะเลทรายใช่ไหมล่ะครับใช่ค่ะภาพสังคมศึกษาเป๊ะๆแต่วันนี้เราชวนลืมทะเลทรายไปก่อน เพราะสายไหมที่สำคัญที่สุดอันตรายที่สุดและทำเงินมากที่สุดจริงๆแล้วอยู่บนทะเลค่ะและที่เซอร์ไพรส์กว่านั้นคือคนที่บุกเบิกเส้นทางเดินเรือยุคแรกๆไม่ใช่จีนด้วยนะครับใช่ค่ะตัวจริงคือกลุ่มนักเดินเรือจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แปซิฟิกที่เรียกว่าออสโตรนีเซียนพวกเขาเดินเรือเชื่อมอินเดียตะวันออกกลางแอฟริกาได้ตั้งแต่1,000 ปีก่อนคริสตกาลเลยค่ะโลจิสติกก่อนยุคคอนเทนเนอร์เป็น1,000 ปีเลยนะครับและหัวใจของการเดินเรือยุคนั้นคือเทคโนโลยีเรือซึ่งสุดเจ๋งจนเราต้องจัดแมตช์ใหญ่เรือเย็บปะทะเรือสำเภาจีนค่ะเริ่มที่เรือเย็บก่อนครับชื่อนี้คือเย็บจริงไม่ได้พูดเล่นใช่ค่ะเรือเย็บหรือโซนโบ๊ทคือเรือที่ไม่ใช้ตะปูเลยสักตัวแต่ใช้เชือกส่วนใหญ่ทำจากกาบมะพร้าวเย็บแผ่นไม้เข้าด้วยกันทั้งลำตัวเรือเลยมีความยืดหยุ่นสูงเวลาเจอคลื่นแรงมันจะลู่ตามแรงไม่แตกหักง่ายเหมือนต้นอ้อในลมเลยค่ะคือเป็นสายโยคะทะเลแบบอินดี้ใช่ไหมครับ หลักฐานชัดๆ คือเรือเบลินตุงที่พบในอินโดนีเซียเป็นเรือเย็บเต็มรูปแบบและขนสินค้าจากจีนกว่า 60,000 ชิ้นแปลว่าระบบการค้าทะเลมันซับซ้อนและเชื่อมกันสุดๆแล้วในยุคนั้นแล้วฝั่งจีนล่ะครับเขาสร้างเรือแบบไหนอีกสายหนึ่งเลยค่ะคือเรือสำเภาหรือจังที่เน้นความแข็งแรงสุดทางใช้ตะปูเหล็กเต็มลำและมีเทคโนโลยีล้ำมากอย่างผนังกั้นน้ำแบ่งลำเรือเป็นห้องๆถ้าห้องหนึ่งรั่วอีกห้องก็ยังลอยได้เป็นสุดยอดวิศวกรรมของราชวงศ์ซ่งเลยค่ะอันนี้คือสายแท้งทะเลบึกบึนสุดหลักฐานคือเรือนานไหโนเวอร์วันที่กู้ขึ้นมาทั้งลำภายในเจอของกว่า 80,000 ชิ้นเป็นเหมือนโกดังลอยน้ำแห่งยุคซ่งเลยค่ะๆแล้วสินค้าบนเรือนี้คือหัวใจของเรื่องเลยครับโลกาภิวัตน์มีมาตั้งแต่1,000 ปีแล้วใช่ค่ะ เพราะในเรือเบลินตุงเขาพบถ้วยชามจีนที่ผลิตลายใหม่สำหรับตลาดตะวันออกกลางโดยเฉพาะลายใบปาล์มลายเปอร์เซียอักษรอาหรับคือจีนเข้าใจตลาดแบบสุดๆรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไรและผลิตให้ตรงใจMade to Order มีมาตั้งแต่1,000 ปีที่แล้วค่ะนักการตลาดยุคนี้เขินนะครับถ้ารู้ว่าคนสมัยซ่งทำ customization มาก่อนแล้ว และลองคิดภาพนะคะการเดินเรือสมัยนั้นไม่มี GPS ไม่มี Google Maps ไม่มีพยากรณ์อากาศเขาใช้ดาวเป็นเข็มทิศใช้เครื่องมือวัดมุมดวงดาวอย่าง Astrolabe หรือ Sextant ร่วมกับเทคนิค Date Reckoning คือจดทิศความเร็วเวลาแล้วกะตำแหน่งตัวเองไม่มีปุ่ม recalculating ให้กดด้วยนะครับถ้าหลงก็คือหลงทั้งลำจริงและยังมีภูมิปัญญาชาวเรือที่โคตรครีเอทีฟเช่นเอาก้อนตะกั่วหย่อนลงทะเลตักดินโคลนจากก้นทะเลขึ้นมาดมหรือชิมเพื่อเดาว่าตัวเองใกล้ฝั่งแบบไหนเป็นการนำทางที่ใช้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสัญชาตญาณเลยค่ะๆจากยุคที่เราหลงในห้างเจอแบบนี้คือกราบนักเดินเรือทุกคนเลยครับและเพราะการเดินเรือมันยากและอันตรายมากช่องว่างของความรู้ก็เลยกลายเป็นพื้นที่ของความลี้ลับค่ะเช่นคราเคนหมึกยักษ์พลิกเรือได้ทั้งลใช่ค่ะแต่มันน่าจะมีที่มาจากซากหมึกยักษ์จริงๆที่ถูกคลื่นสัตว์จนเละรูปทรงบิดเบี้ยวจนดูไม่ออกว่าคืออะไรนักเดินเรือเลยจินตนาการจนกลายเป็นสัตว์ประหลาดทะเลยักษ์ถ้าผมอยู่บนเรือยุคนั้นเจอซากหมึกแบบนั้นผมก็คิดว่าตายแน่ไม่คิดว่าอ๋อหมึกธรรมชาติค่ะแน่นอนครับ ยังมีเจนนี่ฮันนิเวอร์ด้วยนะคะคือเอาปลากระเบนมาตักให้แห้งแล้วดัดรูปร่างให้ดูเหมือนปีศาจหรือมนุษย์เงือกแล้วขายนักเดินเรือยุโรปว่าเป็นซากสัตว์ประหลาดทะเลลึกเป็นเฟกพร็อพยุคโบราณที่ดังมากค่ะคือการตลาดบวกความเชื่อบวกความกลัวรวมร่างกันเลยนะครับและบนเส้นทางนี้ไม่ได้มีแค่สัตว์ประหลาดนะคะยังมีโจรสลัดอยู่ด้วยนะยุคนั้นเส้นแบ่งระหว่างฮีโร่กับผู้ร้ายบางเฉียบมากครับเพราะบางคนได้ใบอนุญาตจากรัฐให้ปล้นเรือศัตรูได้อย่างถูกกฎหมายเรียกว่า privateer แต่ถ้าวันไหนปล้นผิดเรือก็กลายเป็นโจรสลัดทันทีคือความถูกผิดนี่ขึ้นกับว่าใครเป็นคนเล่าเรื่องเลยค่ะทะเลยุคนั้นนี่เป็นแพลตฟอร์มที่รวมทุกอย่างนะครับทั้งการค้าเทคโนโลยี ความเชื่อ ความกลัวและการต่อสู้ของมนุษย์ใช่ค่ะและทั้งหมดนี้สะท้อนว่ามนุษย์กำลังพยายามทำความเข้าใจสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่เสมอทั้งคลื่นลมกระแสน้ำน่านน้ำที่ไม่รู้จักและเรื่องลี้ลับที่อธิบายไม่ได้แม้เราจะไม่พูดถึงนักปรัชญาอย่างพาราเซลซัสในตอนนี้แต่ข้อความหนึ่งของเขาใช้ได้เสมอคือการสำรวจไม่ว่าภายนอกหรือภายในต่างก็ทำให้เราเข้าใจโลกมากขึ้นใช่ค่ะทะเลจึงเป็นทั้งเส้นทางการค้าเส้นทางแห่งความลี้ลับและเส้นทางแห่งการเรียนรู้ที่หล่อหลอมมนุษย์มาตลอดหลายพันปีหวังว่าตอนนี้จะทำให้คุณผู้ฟังมองเส้นทางสายไหมทางทะเลต่างไปจากเดิมนะครับไม่ใช่แค่เส้นที่เชื่อมเมืองแต่เป็นเส้นที่เชื่อมความคิดจินตนาการและความกล้าของมนุษย์ด้วยถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะกับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับจากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิก